สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องต้นปาล์มนะครับวันนี้เรามากันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาพายเรือคายักนะครับที่สวนพฤกษศาสตร์ก็เดี๋ยวเราลองไปสอบถามราคากันนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมจะไปสอบถามด้านข้างหน้านะครับแต่ว่าผมเดินไปแล้วก็รอสักพักแต่ไม่มีคนอยู่นะครับผมก็เลยเปลี่ยนไปถามอีกที่หนึ่งนะครับพายเรือครับค่ะขอชื่อเล่นนะคะตัดที่เก็บไปได้แล้ว1 คนชื่อค่ะชื่อปาล์มครับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ0958845544มาจากจังหวัดอะไรคะจังหวัดระยองครับ5544ครับ5544ค่ะ100 บาทเคยมาหรือยังคะเคยมาครับเคยมาแล้วเนาะแต่ถ่ายให้ติดเบอร์ฉุกเฉินไปด้วยก็ดีค่ะถ่ายรูปไปด้วยค่ะพากล้องหน่อยเสื้อต้องเอาเสื้อไปเนี่ยฮะทำไหมครับเลือกได้เลยมั้งนะครับตอนนี้เราต้องใส่เสื้อเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ค่าเรืออยู่ที่100 บาทนะครับก็พร้อมแล้วนะครับคนเดียวหรือว่าไป2 คนครับ2 คนนะคะเอาตรงหน้าตัวเองดิเอาสีแดงนั่นแหละนี่ครับแล้วก็กำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับเอานัดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงเรือครับผมนะครับใครลงหน้าลงหลังมาเลยนั่งหน้ามาตรงนี้ครับผมนี่นั่งหน้าตรงนี้ครับเอาก้นลงนี่นะครับแล้วหนูหันหน้าไปทางโน้นโอเคย่อตัวลงครับพายเดียวพอครับพายคุณพ่อพายโอเคพายไปตามผ้าสีเขียวซ้ายมือล้อไปเรื่อยๆนะครับฟ้ามืดรีบกลับเนาะนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บนเรือคายักแล้วนะครับซ้ายมือตามผ้าเขียวเราเน้นผ้าสีเขียวเป็นหลักนะครับซ้ายมือผ้าจะมีผูกเป็นกาวครับแล้วก็กลับมานั่งเรือใหม่แล้วก็ให้วนฝาออกนะครับครับผมก็เมื่อกี้ที่ป้าบอกนะครับก็จะเป็นให้พายเรือไปตามธงสีเขียวนะครับแล้วเมื่อถึงสะพานเราสามารถออกไปถ่ายได้นะครับลงไปถ่ายได้แล้วก็มุดไปทางขวานะครับเพื่อวนกลับมาก็เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างหน้าให้ดูนะครับนี่ครับก็จะต้องพาไปตามธงนี้แหละครับ
ก็ดอกบัวเต็มไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพายเรือไปตรงสะพานที่เคยปั่นจักรยานครั้งที่แล้วนะครับแล้วแต่ทางไหนก็ได้ นะครับแล้วก็มาตรงช่องที่เราจะไปตรงสะพานกันได้แล้วนะครับแล้วรอบๆก็จะมีดอกบัวบานสวยงามมากเลยครับตอนนี้น้ำก็ไม่ได้ลึกนะครับก็น่าจะตื้นเพราะมองเห็นพื้นได้จากตรงนี้แล้วน้ำใสครับน้ำใสมากเลยเห็นสาหร่ายใต้น้ำเลยครับนี่เราถึงสะพานกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นสะพานที่ผมมาขี่จักรยานครั้งที่แล้วนะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงนะครับก็แดดก็จะประมาณนี้นะก็สะพานนี้เราสามารถจอดเรือแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราจะลอดสะพานกันนะครับโอ้ my god ลอดสะพานมาแล้วนะครับเนี่ยเราจะจอดเรือตรงนี้ได้ที่ป้าเขาบอกนะครับจอดเรือแล้วลงไปถ่ายรูปบนสะพานนะครับก็ถ้าใครเข้ามาข้างในก็มันจะมีทางวนไปเรื่อยๆถ้าไปตามทางเลี้ยวขวาครับก็ไปตามทางที่เขาผูกผ้าไว้ผูกธงไว้นะครับก็ตอนก่อน
ตอนก่อนจะเช่าเรือครับเขาก็จะให้ถ่ายเบอร์ฉุกเฉินมานะครับเผื่อใครเป็นอะไรก็โทรไปได้ครับ นี่นะก็จะเป็นธงแล้วก็ตามธงมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้ชนไหมเรียบร้อยครับโดดร่มฝังมือบนหลังไม่กล้า อ๋อโหนี่ครับมีคนโดดร่มด้วยนะครับเต็มเลยนะครับมีอยู่หลายคนโอ้เห็นอยู่นิดนึงเล็กๆพารามอเตอร์เขาโดดร่ม ลมก็สามารถหมุนได้ มีเสียง
เสียงตัวอะไรกัน เดี๋ยวออกเลยนะ ก็ทางนู้นก็เป็นทางไปป่าเสม็ดโบราณนะครับ ส่วนทางที่เรานำไปก็จะเป็นทางอ้อมไปตรงทางออกนะครับ บรรยากาศเงียบสงบมากครับ ตรงนั้นมีนกไหมข้างบนก็เดี๋ยวเราจะลองหาไปใกล้ๆกันนะครับ มีนกเกาะอยู่ด้านบน มันจะบินหนีไหมฮะหรือว่ามันจะมองไม่เห็นผมนะโอ้ยไปแล้ว เลย ไปก่อนลุ้นต่อแล้วไปไหนแล้ว ไหน อ่ะ อะไปแล้ว เราเอาทางนู้นไหม ทางไหนก็ได้มั้งจะตามนก บินหายไปเลย มองไม่เห็นแล้วมันคงกลัวเลย มันออกไปตรงนู้นได้เลยออกไปตรงนู้นได้เลย เจอหนามแล้ว
แม่แต่ตรงนั้นมันออกบ่อใหญ่ไหมครับ ใช่ก็นี่ไงหันหัวกลับแล้วเหนื่อยแล้ว ก็วันนี้ผมมาเป็นวันอาทิตย์นะครับคนก็ไม่เยอะมากนะครับ ก็พูดได้เลยว่าแบบไม่เยอะสบายเลยครับชิล กำลังเริ่มแล้ว ดอกบัวเต็มเลยนะครับทั้งสองข้าง
เพลิงแล้วนะครับแล้วก็ถึงทางออกแล้วเนาะเอาอย่างเลยไปตรงโน้นอีกนิดนึงคนไม่เคยมาก็ระแวงกันนั่นเนี่ย เลยกลับทางเดิมเพราะว่า แต่ที่เรามาครั้งแรกนะ เออ ไกล แล้วเรายังไปทางนี้ไงเราไปผิดทางไงแต่ถ้าเราไม่เคยมาเราก็ทางนี้ไม่แลไกลมากเลยเนี่ย มันเป็นโค้งไงมันไม่เห็นปลายทางถ้าเห็นปลายทางยังพอมีความหวังนะครับดอกบัวใกล้ความหวังแล้ว ๆนี่เห็นทางออกแล้วนะครับนี่หลังจากพายมาไกลแล้วแบบยืนเขาให้ไหมเขาให้ถ่ายไหม ไม่รู้ถ้าพายเป็นเขาน่าจะปล่อยได้นะยืนพายกลัวจะล่มอ่ะอย่างนี้ก็นั่งพายได้กินมากินน้ำท้องมันกินน้ำไม่ลึกอ่ะน่าจะเบากว่ากินน้ำลึกไม่น้ำตายจะหนัก ตอนนี้ลมเย็นมากเลยครับก็ใครที่ว่างๆรักธรรมชาติชอบสีเขียวชอบความสงบนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับสวนพุทธศาสตร์ตัวไปก็แหลมไม่พิมพ์ ก็สวนพุทธศาสตร์ระยองนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยอง ก็อยู่ใกล้ๆกับทะเลแหลมแม่พิมพ์นะครับถ้าใครมาแหลมแม่พิมพ์ก็ลองเซิร์ชเข้ามาได้นะครับสวนพุทธศาสตร์ระยองไม่ไกลมากนะครับแต่ตอนนี้ไม่ร้อนเลยนะไม่รู้สึกร้อน
อ้ถ่ายสวนลมนะเป็นคลื่นมาอย่างเงี้ยตรงนั้นมีนกคงตัวสีดำมันน่าจะยืนอยู่บนดอกบัวใบบัวมันยืนได้เลยหรอนั่นแหละนั่นนะที่นี่ไม่มีจระเข้นะครับเพราะผมยังไม่เห็นก็เลยไม่น่ามีจระเข้นี่ครับเราจะพาไปถึงตรงที่เราเช่าเรือมาแล้วก็ครั้งที่แล้วที่ผมมาพายผมเคยมาพายแล้วนะครับก็เหนื่อยอยู่นะครับเหนื่อยแขนอยู่กล้องไม่โฟกัสครับเมื่อกี้นะครับแล้วก็พามาถึงแล้วก็การล่องเรือพายคายักที่นี่ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็กดติดตามด้วยนะครับว่าตอนต่อไปผมจะไปที่ไหนขอบคุณมากครับที่รับชมบ๊ายบายครับ